daddy finger, where are you? Here I am, how do you do? Mommy finger, where are you? Here I am, how do you do? Brother finger, where are you? Here I am, how do you do? Sister finger, where are you? Here I am, how do you do? Baby finger, where are you? Here I am, how do you
วัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Fairy Doll TV นะคะวันนี้นะคะพี่นุ้ยก็จะมาชวนน้องๆปั้นแป้งโดกันนะวันนี้นะพี่นุ้ยก็จะพาน้องๆมาปั้นผลไม้กันงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มปั้นผลไม้อันแรกกันเลยผลไม้อันแรกนะคะที่พี่นุ้ยจะปั้นก็คือองุ่นค่ะปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้เลยนะต่อไปเราก็จะมาทำใบขององุ่นกันนะคะได้ใบแล้วก็ลูกองุ่นนะเอามาติดกันให้เป็นพวงองุ่นเลยสุดท้ายก็ติดใบลงไปเสร็จแล้วต่อไปพี่นุ้ยก็จะปั้นสตรอเบอรี่นะคะปั้นเป็นทรงกลวยแบบนี้นะต่อไปก็เป็นใบของสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็เม็ดสตรอเบอรี่นะที่มันติดอยู่บนลูกใช่ไหมคะเม็ดเล็กๆนะแล้วเราก็ติดใบลงไปเสร็จแล้วสตรอเบอรี่ของพี่นุ้ยอันต่อไปพี่นุ้ยก็จะมาทำกล้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำจากด้านในก่อนนะแล้วก็ทำเปลือกของกล้วยเอาด้านในนะคะมาวางให้สวยงามแบบนี้นะเป็นไงบ้างกล้วยของพี่นุ้ยเหมือนไหมเอ่ยต่อไปก็ส้มนะอันนี้ง่ายมากเลยนะคะปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ว้าวแล้วก็ทำใบแค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็พี่นุ้ยก็จะปั้นชมพู่นะคะอันนี้ไม่ยากเหมือนกันนะปั้นให้เป็นทรงน้ำเต้าแบบนี้นะเขาเรียกว่าทรงน้ำเต้านะคะแล้วก็ติดก้านลงไปเสร็จเรียบร้อยมาถึงอันสุดท้ายนะพี่นุ้ยก็จะปั้นมะม่วงนั่นเองแล้วก็ปั้นให้เป็นรูปทรงแบบนี้เลยติดก้านมะม่วงลงไปแค่นี้เราก็ได้มะม่วงเขียวน่ากินแล้วพี่นุ้ยก็ได้ผลไม้มาตั้ง6ชนิดแน่อ้าวสวัสดีค่ะมิสเตอร์โดสวัสดีโจหิวอย่างนั้นเหรอพอดีเลยพี่นุ้ยเพิ่งทำผลไม้เสร็จลองกินดูไหมจ๊ะโอเคเลยกินอ้าปากหน่อยจ้าอุ๊ยฟันกลายเป็นสีเขียวด้วยไหนลองชมพู่สิ รอบนี้เป็นสีชมพูไหนลองสตรอเบอรี่สิว่าจะเป็นสีแดงหรือเปล่า
เป็นสีแดงจริงๆด้วย เอ๊ะทำอะไรนะมิสเตอร์โดกินส้มไปซะแล้ว เป็นไงกลายเป็นสีส้มจนได้ อยากกินองุ่นเหรอจ๊ะ มาจ้า เดี๋ยวพี่นุ้ยจะป้อนเองนะอ่ะอ้าปากสิจ๊ะ กลายเป็นสีม่วงด้วยล่ะ หยุดก่อนนะจ๊ะมิสเตอร์โด อันนี้ต้องปอกเปลือกก่อนนะจ๊ะ ได้แล้วจ้า กินได้เลย หมดแล้วละจ้ามิสเตอร์โด ไว้วันหลังพี่นุ้ยจะทำให้กินอีกนะ วันนี้เราก็มาลาน้องๆกันก่อนดีกว่าเนาะ ฝากติดตามช่อง Fairy Doll TV ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่อง Fairy Doll TV ของพี่นุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ